นี้เรายังอยู่ที่น้ำตกบาดโตนอยู่มากินข้าวเที่ยงก่อนมาม่าน้ำตกหมูสแปรดหมูเป็นอย่างนี้เลยมันหวานมันก็หวานลืมยังเตรียมข้าวไว้ละกำลังผัดอยู่เตรียมข้าวไม่คิดว่ามาม่ากับน้ำตกจะเข้ากันได้นะถ้าอยากเร็วต้องสั่งแบบเดียวแบบเดียวกันแต่ปลาหมึกมันได้พร้อมกันเลยไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปหมูนุ่มอร่อยมากเส้นก็นิ่มพอดีเลยไปผักต้องผักพี่นาไปใส่กับพี่นาพี่นาบนน้ำแข็งบนน้ำแข็งเลยถ้าก็แค่ถ้าเกิดว่าลวกหรือต้มให้นิ่มบนมือไม่อ่อนในหมูยุ่มมันชอบเรื่องจะเป็นรุ่นอย่างนั้นโอ้ยโง่เนี่ยนะยืดไหมไปนางรองดูว่าไปนางรองแล้วแต่แง่เลยเขาเอาในเมืองบุรีรัมย์เป็นบุรีรัมย์ของพี่ชอบอยู่นะเอาเมืองบุรีรัมย์สนามไฟนางเดินไปเราไม่เคยดูฟุตบอลนะแต่ไปสนามไปอยู่ฟุตบอลเลยเอาวันที่มันมีแมตช์ดิสนามน่ะไปเห็นแล้วแต่ยังไม่เห็นตอนมันแข่งอ่ะแมว2 วันที่มันมีแมตช์